ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องขององค์ประกอบทั้ง9องค์ประกอบของการทำ Business Model Canvas กันนะครับเราจะเริ่มจากคำถามสำคัญในการทำธุรกิจอย่างนี้นะครับคำถามแรกคือทำสินค้าอะไรที่เรียนให้ทราบนะครับว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าที่ตัวสินค้าแต่ซื้อเพราะคุณค่าบางอย่างของสินค้ายกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือที่ใช้กันวันนี้นะครับแม้ว่าเราจะบอกว่ามันคือโทรศัพท์แต่เราไม่เคยมองฟังก์ชันเรื่องของการโทรออกหรือโทรรับสายเขาได้เลยแต่เราจะมองเรื่องปัจจัยอื่นๆเช่นความทนแบตเตอรี่ความละเอียดของกล้องเรื่องของเสียงความเร็วการเล่นเกมต่างๆนั่นเห็นว่าเราไม่ได้ซื้อที่ตัวโทรศัพท์แต่เราซื้อที่คุณค่าของมันดังนั้นเช่นกันนะครับกิจการต้องบอกชัดครับว่าสินค้าของเรามีคุณค่าอะไรที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าได้ดังนั้นนะครับเราต้องบอกชัดเจนครับว่าสินค้าเราดียังไงสามารถแก้ไขปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้หรือแม้กระทั่งช่วยอะไรเขาได้บ้างไม่ว่าการช่วยทำงานให้ง่ายขึ้นลดความเสี่ยงลงหรือแม้กระทั่งช่วยให้การลดต้นทุนเกิดขึ้นได้อีกทั้งต้องบอกนะครับว่าคุณค่าของเราแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไรนี่คือคำถามแรกที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเราทำสินค้าอะไรคำถามต่อมาคือเราทำสินค้าขายให้ใครครับแน่นอนครับเราต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายสินค้าเราต้องตอบสนองกลุ่มเป้าหมายนั้นชัดเจนนะครับง่ายๆครับจากโครงสร้างของการเกิดธุรกิจนั่นคือต้องมี3กิจกรรมใช่ไหมครับนั่นคือ1มีของมาขาย2ขายของและ3คือมีเงินมาหมุนเวียนเพื่อให้เกิดวัฏจักรของการเกิดธุรกรรมดังนั้นถ้าเราไม่สามารถทำสินค้าได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าจริงๆการซื้อขายจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นเราต้องชี้ให้ชัดครับว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นเป็นใครซึ่งในปัจจุบันนี้เรามักจะมีปัญหาเรื่องการมองว่าใครคือลูกค้าที่แท้จริงยกตัวอย่างเช่นสินค้าสำหรับเด็กเรามองว่าใครคือลูกค้าดังนั้นเราต้องแยกให้ออกครับว่าระหว่างคำว่าผู้ซื้อกับผู้ใช้ใครคือลูกค้าตัวจริงสินค้าเด็กแม้ว่าเราจะมองว่าเด็กเป็นผู้ใช้ก็จริงแต่ผู้ซื้อก็คือคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นสินค้าเราจะต้องตอบสนองความต้องการของคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักแต่อย่างไรก็ดีนะครับสินค้านั้นเมื่อผู้ใช้เป็นเด็กสินค้านั้นก็ต้องคำนึงถึงความต้องการของเด็กด้วยเสมอไปอันนี้คือการชี้ชัดครับว่าแยกให้ออกว่าใครคือกลุ่มลูกค้าที่แท้จริงขั้นตอนต่อมาคือแล้วเราจะสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างไรการสื่อสารมี2แบบนะครับคือการเข้าถึงเรื่องของข้อมูลข่าวสารการให้ลูกค้ามาหาเราให้เจอซึ่งปัจจุบันนี้แน่นอนครับว่าทางโซเชียลครับมีฟังก์ชันเยอะแยะมากครับการใช้ Facebook การใช้ LINEการใช้ Twitter ต่างๆทำให้ลูกค้าสามารถมาพบเราได้ง่ายขึ้นรวมถึงการใช้เว็บไซต์ต่างๆแต่อีกนึงนะครับที่เรามักจะลืมถึงก็คือในการเข้าถึงเราแล้วเราจะส่งมอบสินค้านี้ให้กับลูกค้าได้อย่างไรดังนั้นในการส่งมอบนะครับต้องคำนึงถึง2ด้านก็คือ1การสื่อสารที่ลูกค้าพบเรากับ2การส่งมอบสินค้าจากเราไปถึงลูกค้าครับ